ฟูเขาคือหนึ่งใน The Osaka 5 นะฮะ ซึ่งประกอบด้วยสตูดิโอดาติซองเดนีมเอบิสุฟูเขาและแวร์เฮาส์นั่นคือ 5 พยัคฆ์แห่งโอซาก้าที่กรุยทางสร้างตัวตนให้กับยีนญี่ปุ่นมาตั้งแต่กลางยุค 80 พวกเขาทวินหาความสมบูรณ์แบบในการสร้างยีนให้มีคุณภาพอย่างยีนอเมริกันช่วงก่อนยุค 60 นั่นคือยุคทองของยีนที่พวกเขาหลงไหลฟูเขาเพิ่งออกโมเดลใหม่กับ The Decorum นะครับนั่นคือ DCRM 0107 ซึ่งเป็นโมเดลที่ฉลองครบรอบ 5 ปีในการ collaboration ร่วมกันกับทาง The Decorum คลิปนี้ผมขอทริบิวฟูเขาและยีนญี่ปุ่นครับผมจะเล่าถึงความพิเศษของโมเดลใหม่ทำไมซิมบับเวคอตตอนจึงเป็นองค์ประกอบหลักของแบรนด์พร้อมเล่าย้อนกลับไปถึงประวัติศาสตร์ของยีนญี่ปุ่นโดยสังเขปเสริมด้วยบทสัมภาษณ์สั้นๆกับมิกิฮารุซึจิตะผู้ก่อตั้งฟูเขาและชาวคณะถึงอิทธิพลของโอซาก้าที่ส่งถึงยีนและบทเรียนชีวิตที่ยีนมอบให้ถ้าพร้อมแล้วหยิบฟูเขาตัวเก่งมาใส่แล้วลุยไปด้วยกันเลยครับจากที่ใส่มานะฮะสำหรับผมสิ่งที่ทำให้ฟูเขาพิเศษเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะฮะ 1. นี่คือยีนที่สร้างขึ้นมาให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับยีน Levi 501XX ป้ายหนังในยุค 4050 มากที่สุดพูดได้ง่ายนั่นคือหมุดหมายแห่งคุณภาพของมันนะครับ 2. ยีนนี้ใช้ซิมบับเวคอตตอนและ 3. นี่คือยีนที่ซึจิตะสั่งสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นยีนที่ใส่สบายที่สุดจนคุณแทบไม่อยากถอดมันเลยแต่ก่อนที่จะเข้าใจทั้ง 3 ข้อเนี่ยมันจะเป็นต้องเล่าย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับเริ่มจากข้อแรกนะฮะยีนนี้สร้างขึ้นมาให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับยีน Levi 501XX ในยุค 4050 มากที่สุดเท่าที่ผมเข้าใจนะคือซึจิตะซังเนี่ยเขาเชื่อว่ายีน Levi ในยุค 4050 คือยีนในอุดมคติที่โดนใจเขาที่สุดทั้งเนื้อผ้าที่นุ่มฟูใส่สบายทรงสวยการ develop พาทินาที่เป็นธรรมชาติแล้วมันนอสเทลเจียคือมันคือยีนที่เขาเคยสัมผัสในตอนเด็กในตอนที่เป็นวัยรุ่นแล้วมันฝังใจจึงเลือกมันมาเป็นหมุดหมายนะครับว่าถ้าเราต้องทำยีนที่อินสปายมาจากยีนเก่าเราต้องทำออกมาให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับยีนในยุคนั้นมากที่สุดฟูเขาเนี่ยก่อตั้งในปี 1993 นะครับทีนี้คำถามคือแล้วทำไมญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นถึงเริ่มมีแบรนด์ที่อินสปายจากยีนวินเทจออกมาทั้งที่เราน่าจะหา Levi's จากยุคนั้นมาใส่ได้จริงๆใช่ไหมใช่ครับมันหาได้นะแต่มันแพงและหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนจะเล่าต่อเนี่ยผมว่าเราต้องย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของความหลงไหลในยีนของคนญี่ปุ่นก่อนดีกว่านะครับแล้วเราจะเข้าใจ movement นี้มากขึ้นนะฮะเท่าที่สืบค้นมานะครับจริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักยีนครั้งแรกในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่เองนะฮะพอญี่ปุ่นแพ้สงครามอเมริกาก็เข้ามายึดครองญี่ปุ่นเพื่อดูแลความเรียบร้อยต่างๆเนาะคนญี่ปุ่นจึงเริ่มซึมซับวัฒนธรรมอเมริกันนะครับยีนก็เป็นหนึ่งในนั้นแรกๆคนญี่ปุ่นเรียกกางเกงสีครามพวกนี้ว่า G-Pan มันมาจาก GI Pants มันคือกางเกงที่ทหาร GI ใส่นอกเวลางานคือใส่ลำลองซึ่งก็คือ Blue Jeans คือมันแปลกตาคนญี่ปุ่นในยุคนั้นมากอีกเกร็ดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือว่ากันว่านะช่วงจบสงครามใหม่ๆเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มแรกๆที่คลุกคลีกับแฟชั่นอเมริกันคือเหล่าแพนเกิร์ลส์นะครับพูดง่ายๆคือผู้หญิงขายบริการที่ให้บริการทหาร GI นั่นแหละครับซึ่งหญิงสาวเหล่านี้เนี่ยก็มักจะใส่เสื้อผ้าแบบตะวันตกแต่งตัวมีสีสันใส่แจ็คเก็ตเสริมไหล่ให้อารมณ์เหมือนคนทำงานออฟฟิศและเมื่อเหล่า GI ใช้บริการนะฮะทหารพวกนั้นเนี่ยก็มักจะจ่ายค่าตอบแทนด้วยเสื้อผ้าเก่าๆมากกว่าที่จะจ่ายด้วยเงินแพนเกิร์ลส์เนี่ยก็เอาเสื้อผ้าพวกนั้นนะครับไปขายต่อในตลาดมืดที่อเมโอโกะตรงอุเอโนะนั่นแหละครับซึ่งไอเทมที่ขายดีมากเนี่ยคือยีนเรียกได้ว่าขายออกตั้งแต่ยังไม่แปะป้ายราคาเลยนะฮะดังนั้นคนญี่ปุ่นในยุคแรกเนี่ยนิยมยีนสีซีดนะไม่ใช่สีเข้มอย่างรอเดนิมเพราะยีนที่คนส่วนใหญ่เห็นแล้วก็ได้ลองในช่วงแรกๆมันคือยีนเก่าๆที่พวก GI ขายทิ้งมันนิ่มมันซีดมันสบายและมันเป็นยีนนำเข้าหมดเลยจะมีแต่พวก Elite เท่านั้นแหละครับถึงจะมีโอกาสเข้าถึงยีนรอเดนิมสีเข้มๆแข็งๆใหม่ๆได้แต่ยีนอเมริกันพวกนั้นมันก็มีข้อเสียอยู่นะคือไซส์มันไม่ได้ไงมันไม่พอดีแต่เพราะว่ามันมีดีมานด์ที่สูงมากไงครับ movement เนี่ยมันเลยไปสะกิดใจบริษัทผลิตผ้าทำยูนิฟอร์มนักเรียนในเมืองโคจิมะในจังหวัดโอกายาม่าโรงงานพวกนั้นเขาอยากจะพลิกสถานการณ์ของโรงงานที่กำลังจะเจ๊งคือแทนที่จะทำยูนิฟอร์มก็เปลี่ยนมาทำ G-Pan หรือว่าพวก Blue Jeans เนี่ยแทนก็คือทำขายเลยช่วงนั้นคือยุคราวๆ60นะฮะแต่ราวปี1964
ซึ่งนอกจากจะเป็นปีที่จัดโตเกียวโอลิมปิกแล้วเนี่ยอาจถือได้ว่าเนี่ยเป็นปีแรกที่ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มผลิตกางเกงยีนของตัวเองขึ้นมาและจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็อยู่ที่จังหวัดโอกายาม่าซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งยีนส์มาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับช่วงนั้นก็เกิดแบรนด์ยีนญี่ปุ่นแบรนด์แรกๆขึ้นมาเนาะเช่นพวกเอ็ดวินบิ๊กจอนอย่างบิ๊กจอนเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยคือตั้งใจทำยีนแบบอเมริกันในไซส์คนญี่ปุ่นที่ราคาเข้าถึงง่ายแต่พอได้ลองทำเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าเฮ้ยยีนน่ะมันไม่ใช่การย้อมครามปกติพูดง่ายๆคือพวกเขายังทำผ้าให้ออกมาเหมือนยีนต้นฉบับไม่ได้นะครับเลยนำเข้าทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ผ้ารีเวทซิปไปจนถึงเส้นได้อย่างผ้าเนี่ยตอนแรกก็ใช้ผ้าจากแคนตันมิลส์ที่จอร์เจียนะครับต่อมาก็ใช้ผ้าของโคนมิลซึ่งเป็นโรงงานผ้าที่ซัพพลายผ้าให้ดีไวส์ด้วยนะเรียกได้ว่าพี่แกพยายามทำทุกอย่างให้ออกมาเป็นอเมริกันที่สุดนั่นแหละครับคือความบ้าคลั่งและความทะเยอทะยานของคนญี่ปุ่นและยีนสัญชาติญี่ปุ่นพวกนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าไปมีบทบาทในอิทธิพลซับคัลเจอร์ต่างๆนะฮะเช่นฮิปปี้ในญี่ปุ่นเป็นเครื่องแต่งกายที่เด็กมหาลัยญี่ปุ่นที่ออกมาประท้วงในตอนนั้นน่ะเขาเลือกใส่กันเรียกได้ว่าช่วงยุค 70-80 เนี่ยยีนญี่ปุ่นเฟื่องฟูมากนะครับมีแบรนด์ยีนออกมาเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นบ๊อบสันจอห์นบูไบซันแล้วก็อื่นๆซึ่งถ้าใครอยากจะสัมผัสยีนที่มีบรรยากาศของยุคนั้นเนี่ยแบรนด์ยีนอย่าง CRT ที่ The Decorum เอาเข้ามาขายก็ถือเป็นยีนที่สร้างขึ้นโดยใช้แรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมที่ยีนญี่ปุ่นในยุคนั้นเข้าไปคลุกคลีด้วยนะฮะเช่นวัฒนธรรมเซิร์ฟดิสโก้ซิตี้ป๊อปไปจนถึง AOR American Soft Rock นับเป็นช่วงเวลาที่มีสีสันมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญนะคือช่วงต้นยุค 1970 เนี่ยการนำเข้าผ้าเดนิมจากอเมริกาเนี่ยมันเริ่มติดขัดเพราะว่าอเมริกาเขามีปัญหาทางการเมืองขึ้นมาคนงานที่โรงงานผ้าเนี่ยก็นัดหยุดงานกันบ้างสไตรค์บ้างทำให้ส่งออเดอร์ผ้ามาญี่ปุ่นไม่ทันประกอบกับรัฐบาลนิกสันเนี่ยครับเขาเอาเงินดอลลาร์ออกจากทองคำเนาะทำให้ค่าเงินเยนมันเปลี่ยนเว้ยไอความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยมันทำให้โรงงานทำยีนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราจะหวังพึ่งผ้าจากอเมริกาอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ละถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำผ้าเดนิมของตัวเองและทำยีนทั้งหมดโดยใช้อะไหล่ในญี่ปุ่นให้ได้แบรนด์อย่างบิ๊กจอนเนี่ยครับก็ได้ร่วมมือกับโรงทอคุราโบะนะฮะเพื่อสร้างผ้ายีนแบบอเมริกันขึ้นมาแล้วก็ให้ไคฮาร่าเนี่ยไปย้อมสีซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับไคฮาร่าเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือการย้อมยีนน่ะมันไม่เหมือนกับการย้อมครามปกติอย่างไคฮาร่าเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความถนัดในการย้อมและทอผ้าคาซุริมันเป็นผ้ามัดย้อมพื้นเมืองแบบญี่ปุ่นนะแต่เขาก็รับความท้าทายนี้นะฮะว่าเอาวะลองทำดูก็ได้เว้ยลองทำยีนแบบอเมริกันดูก็ได้คือเขามีเบาะแสอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าโคนมิลเนี่ยย้อมยีนแบบโรบไดอิงเว้ยคือเท่าที่เข้าใจนะโรบไดอิงเนี่ยมันคือการเอาเส้นได้เนี่ยมาทวิสต์กันให้เป็นเส้นเกลียวเชือกครับแล้วก็เอาไปจุ่มในอินดิโก้ทำให้อินดิโก้มันติดเฉพาะด้านนอกแต่ว่าแกนในมันยังเป็นสีขาวอยู่นึกออกไหมนั่นทำให้เมื่อใส่ยีนไปเรื่อยๆนะครับไออินดิโก้ด้านนอกมันจะเฟดออกแล้วมันจะเผยให้เห็นเส้นได้สีขาวด้านในนั่นเองนะฮะเขาทำสำเร็จนะรหัสของผ้านั้นคือ KD8 มาจากคำว่าคุราโบะเดนิมในความพยายามครั้งที่ 8นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องพยายามถึง 8 ครั้งนะฮะกว่าจะทำผ้าย้อมอินดิโก้ที่เหมือนกับยีนอเมริกันได้สำเร็จช่วงเวลานี้เนี่ยคือวงการยีนในญี่ปุ่นเนี่ยคึกคักมากนะครับคือนอกจากแบรนด์ยีนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยพวกแบรนด์ยีนตำรับอเมริกันก็มาเปิดสาขาในญี่ปุ่นด้วยมีหมดฮะทั้ง Levi's Japan Lee Japan Wrangler Japan คือยีนมันเฟ้อมากเว้ยมันหาง่ายมีทุกแบบมีทุกการฟอกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณภาพมันเริ่มสวนทางกับปริมาณครับโดยเฉพาะพวกยีนจากฝั่งอเมริกาที่เหล่าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยเขาจะรู้สึกได้ทันทีว่าเฮ้ยคุณภาพมันไม่เหมือนเดิมซึ่งจริงนะทำให้คนที่อยากจะสัมผัสยีนออเทนติกเนี่ยต้องไปหาของวินเทจมาใส่ช่วงยุค 1980 เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่พ่อค้าวินเทจชาวญี่ปุ่นนะครับเริ่มไปล่ายีนเดสต็อกถึงอเมริกาแล้วเอามาขายต่อแรกๆราคามันก็ไม่ได้ดีดมากฮะแต่พอคอยีนเนี่ยเขาเริ่มสังเกตว่าเฮ้ยคุณภาพยีนใหม่มันสู้ของเก่าไม่ได้เว้ยประกอบกับพวกนิตยสารแฟชั่นในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเผยแพร่แล้วก็เอายีนวินเทจพวกนี้ไปทำสไตลิ่งทำให้ยีนวินเทจเนี่ยขายดีพอขายดีราคามันก็สูงใช่ไหมทีนี้พวกพ่อค้าหน้าใหม่เนี่ยก็เข้าไปล่าของมาขายมากขึ้นจนมันเฟ้อครับ
แรกๆคนอเมริกาเนี่ยเขาไม่รู้ตัวนะจนเข้าสู่ยุค 80 ปลายๆนั่นแหละถึงเริ่มไหวตัวทันและ movement นี้เนี่ยมันก็มาพีคที่สุดช่วงยุค 90 ที่มีผู้เล่นในตลาดนี้มากเกินไปและปั่นราคายีนวินเทจขึ้นไปอย่างบ้าคลั่งจนซื้อไม่ได้นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นให้เหล่าคนรักยีนอย่าง The Osaka 5 เนี่ยเริ่มทำยีนที่อินสปายมาจากยีนยุคเก่าออกมาซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยล้วนสอดแทรกเอกลักษณ์ของตัวเองเข้าไปและเป็นการเซตสแตนดาร์ดให้ยีนญี่ปุ่นเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงมากมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับมาถึงความพิเศษข้อที่2นะฮะคือฟูเขาเนี่ยใช้ซิมบับเวคอตตอนแล้วก็เนี่ยถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคือก่อนที่ซูจิตะซังจะออกมาทำฟูเขาเนี่ยเขาเคยทำงานกับผู้ก่อตั้งเอวิสุมาก่อนนะฮะแต่ก็อย่างที่เห็นครับคือแม้ว่าเอวิสุเนี่ยจะเป็นยีนที่มีคุณภาพดีมากๆนะครับคือเขาอินสปายมาจากยีนเก่าเหมือนกันนะแต่มันมีความแฟชั่นนะมันมีการเพ้นรูปปีกนกที่กระเป๋าหลังเพราะว่าผู้ก่อตั้งเอวิสุเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากสร้างยีนอเมริกันที่มีไอดีนิตี้ของความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปด้วยซึ่งจริงๆมันดีนะครับแต่มันไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ของซูจิตะที่เขาอยากจะสร้างยีนที่มันจริงจังแล้วก็ดั้งเดิมจริงๆทีนี้พอแยกตัวมาเปิดเองใช่ไหมก็เริ่มเอารีไวล์เก่าๆที่มีเนี่ยมาแยกส่วนมาดูทุกดีเทลเลยวิเคราะห์ยันเส้นได้เลยแล้วก็พบว่าเส้นได้นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ยีนยุคเก่าเนี่ยให้สัมผัสความนุ่มการเฟดความเงาแล้วก็ใส่สบายอย่างที่เขาชอบเท่าที่ไปค้นหาข้อมูลมานะครับในปีแรกเนี่ยฟูเขายังใช้คอตตอนอเมริกานะแต่พบว่ามันยังไม่ใช่คาแรคเตอร์ที่ต้องการลองผิดลองถูกอยู่นานครับจนมาพบกับซิมบับเวคอตตอนซูจิตะซังเนี่ยเขาพบว่านี่แหละคำอธิบายต่อไปนี้เนี่ยคือเท่าที่ผมเข้าใจนะฮะถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจะพยายามเล่าให้เห็นภาพมากที่สุดเนาะคือได้ซิมบับเวคอตตอนเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับได้ในยุคนั้นตรงที่มันมีไฟเบอร์หรือว่าเส้นใยยาวครับบางคนจะเรียกว่า long staple คืองี้เทคโนโลยีในยุคหลัง 60-70 เนี่ยมันล้ำพอที่จะสร้างเส้นได้คอตตอนโดยใช้เส้นใยสั้นหรือว่า short staple เนี่ยเอามาต่อกันอะพูดง่ายๆคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้เส้นใยยาวใช่ไหมส่วนพวก short staple ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นของเสียที่อาจจะต้องทิ้งไปแต่เทคโนโลยีในยุคใหม่อะครับมันพัฒนาเพื่อให้เราใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าที่สุดและมีของเสียน้อยที่สุดจริงๆดีนะแต่มันกลายเป็นว่าคอตตอนที่สร้างจากช็อตสเตเปิลครับมันให้คาแรคเตอร์ที่ต่างจากยีนสมัยก่อนนึกภาพตามง่ายๆนะฮะสมมุติว่าเนี่ยคือเส้นได้หนึ่งเส้นคือได้ยาวเนี่ยมันเกิดจากการเอาเส้นใยเนี่ยมาบิดเป็นเกลียวถูกไหมแล้วค่อยๆเอาไปย้อมใช่ไหมทีนี้สมมุติว่าไอ้เส้นใยที่เอามาประกอบกันเนี่ยคือยิ่งมันสั้นเท่าไหร่เนี่ยตอนที่มันบิดเป็นเกลียวประกอบกันนะครับมันจะยิ่งมีข้อต่อมากขึ้นเท่านั้นนึกภาพออกไหมแต่สมมติว่าถ้าเราใช้ long staple หรือว่าเส้นใยที่ยาวเนี่ยข้อต่อเหล่านั้นเมื่อบิดแล้วครับมันจะไม่ถี่เท่ากับเส้นใยสั้นมันทำให้เส้นได้ที่ออกมาเนี่ยมันสมูทกว่าแข็งแรงกว่าเงางามและยืดหยุ่นกว่าพูดง่ายๆคือเมื่อเราเอาได้พวกนั้นมาทอเป็นผ้าเดนิมผืนใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ผ้านั้นนะครับมีคุณสมบัติที่คล้ายกับยีนวินเทจพวกนั้นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คอตตอนซิมบับเวมันมีเส้นใยยาวเนาะเพราะว่าที่ซิมบับเวเนี่ยดินดีแดดดีและที่สำคัญคือเขายังเก็บฝ้ายพวกนี้แบบแฮนด์พิกกิ้งหรือว่าใช้มือเก็บครับทำให้คุณภาพของคอตตอนเนี่ยมันไม่ถูกทำลายเท่ากับการใช้เครื่องจักรเก็บเวสของมันเนี่ยก็เลยน้อยกว่าด้วยแล้วก็เขาเก็บแค่ปีละครั้งเนาะทำให้ตัวคอตตอนเนี่ยมันสมบูรณ์เต็มที่เอาจริงๆคือผมไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกับรีวายยุค 40-50 แค่ไหนนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือฟูเขาเนี่ยเป็นยีนที่ใส่แล้วนุ่มมากครับคือมันสบายตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ใส่เลยโอเคคือมันอาจจะซักมาแล้วรอบหนึ่งแบบ one wash ใช่ไหมฮะแต่เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เป็น one wash เหมือนกันเนี่ยผมว่าฟูเขาเนี่ยนิ่มมากแล้วก็ยืดหยุ่นมากเหตุผลนี้นำมาสู่ความพิเศษข้อ3นะครับนี่คือยีนที่ซูจิตะตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ใส่สบายจนไม่อยากถอดผมเคยอ่านเจอนะครับว่าเขาเคยบอกว่าเฮ้ยมันไม่เท่หรอกครับเวลาที่คนใส่ยีนน่ะหมกมุ่นกับการปั้นเฟดมากเกินไปเพราะว่าเขาเชื่อว่ายีนน่ะมันเกิดมาเพื่อให้ใส่ง่ายครับใส่สบายใส่แบบไร้กังวลเมื่อมันใส่สบายใช่ไหมเราก็จะใส่มันบ่อยซักมันบ่อยแล้วเฟดมันจะมาเองแล้วก็มันออเทนติกกว่าด้วยนะเพราะว่านั่นน่ะมันคือเฟดที่เกิดจากการใช้ชีวิตจริงๆและเป็นธรรมชาติจริงๆซึ่งผมโคตรเห็นด้วยเลยครับยีนน่ะ
มันต้องใส่ต้องซักครับวิธีซักก็ง่ายๆคือโยนเข้าเครื่องซักผ้าแค่นั้นเลยมันคือเครื่องแต่งกายที่ควรจะใช้และดูแลได้ง่ายที่สุดแล้วฮะอย่างโมเดลล่าสุดที่ทางฟูเขาทำ collaboration กับทาง The Decorum เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาตามปรัชญานั้นเลยนะครับคือใส่สบายแต่มีทรงและมี heritage โมเดลนี้คือ DCRM 0107นะครับอย่างที่เห็นฮะมันพัฒนามาจากโมเดลไอคอนิกของฟูเขาคือ0107 Women's Wide Straight Monroe Denim มันคือยีนผู้หญิงฟังจากชื่อแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะบันดาลใจจากยีนที่ Marilyn Monroe ใส่ช่วงยุค 50-60 นะฮะอย่างในหนังเรื่อง The Misfit ในปี 1961 เนี่ยก็มีภาพที่เธอใส่ยีนซึ่งไอคอนิกมากและนี่คือหนังเรื่องสุดท้ายของ Monroe ด้วยนะครับมีเกร็ดที่น่าสนใจฮะคือยีนที่ Monroe ใส่ในหนังเนี่ยคือ Levi's 701 นะครับพูดง่ายๆมันคือ 501 ที่ปรับทรงให้เข้ากับสรีระของผู้หญิงที่เอวคอดสะโพกผายยีนเลยถูกปรับให้เอวสูงขึ้นมีพื้นที่ตรงสะโพกมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกเกรดหนึ่งคือ Levi's เนี่ยทำยีนสำหรับผู้หญิงครั้งแรกในช่วงยุค 1930 นะครับก่อนจะมี 701 ออกมาเนี่ย Levi's เคยทำยีนผู้หญิงรุ่น 401 ออกมาลองตลาดก่อนและยีนผู้หญิงตัวที่เก่าที่สุดที่ Levi's มีใน Archive เนี่ยคือล็อต 401 นี่แหละครับเป็นยีนของผู้หญิงที่ชื่อว่า Viola Longacre เธอใส่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วฮะนับว่าล้ำมากนะสำหรับผู้หญิงในยุค 30 นะครับจากนั้นในปี 1934 เนี่ย Levi's ถึงปล่อย 701 ออกมานั่นคือยีนในซีรีส์ Lady Levi's นั่นเองนะครับและไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะฮะ Levi's 701 กับ Full House 0107เหมือนมันเป็นการทริบิวต์กันอะทีนี้มาที่ตัว DCRM 0107 เนี่ยมันเบสออน 0107 Monroe Jeans แต่ปรับส้นทรงให้เข้ากับผู้ชายมากขึ้นพูดง่ายๆคือเพิ่มพื้นที่ตรงบริเวณเป้าให้มากขึ้นนะเอวสูงกว่าตัว DCRM 1001 ตัว collaboration ตัวแรกที่ The Decorum ทำกับ Full House นะครับปลายขาของตัวนั้นนะมันจะเทปเปอร์หน่อยเพราะว่าทาง The Decorum เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้ใส่กับแจ็คเก็ตได้อย่างร่วมสมัยแต่ปลายขาของ DCRM 0107 ตัวนี้เนี่ยมันกว้างมากทรงขาใหญ่มากมันฉีกแนวเลยครับแต่มันเป็นความใหญ่ที่ยังมีส่วนทรงนะจะเห็นว่าตัวกางเกงเนี่ยยังโชว์ซิลูเอตความโค้งของส่วนฮิปออกมาอยู่สำหรับผมเท่าที่ใส่มานะผมชอบเลยคาแรคเตอร์ของมันอะจัดจ้านมากมันเป็นยีนที่มีส่วนผสมของความเป็นเฟมินีนและมัสคิลีนได้ลงตัวมากๆนะครับและนี่คือโมเดลที่ทำขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ 5 ปีในการร่วมงานกันระหว่าง Full House และ The Decorum ด้วยนะครับคือคุณจะหาโมเดลนี้ไม่ได้ในหน้าเว็บไซต์ของ Full House คือต้องมาลองที่ The Decorum เท่านั้นนะครับคือแม้ทรงมันจะใหญ่จนตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะได้ใส่บ่อยไหมนะเพราะว่าเราติดใส่ยีนทรง 501 ไงแต่กลายเป็นว่าด้วยทรงใหญ่ใส่สบายเนี่ยมันเลยกลายเป็นยีนที่ผมหยิบมาใส่เลเชอร์ได้ไปแถวบ้านใกล้ๆเนี่ยก็มาใส่ง่ายๆไปทำงานก็ใส่ได้มันเข้ากับแจ็คเก็ตดีด้วยมันใส่สนุกจุดเริ่มต้นของการเฟดนะครับมันก็ต้องเริ่มจากความรู้สึกแบบนี้แหละครับจะไปใกล้หรือไกลเราก็อยากจะใส่มันและอย่างที่ผมแจ้งไปในรีลนะครับแม้ว่าทรังก์โชว์ของฟูเขาจะผ่านไปแล้วนะฮะแต่ป๊อปอัพของพวกเขายังอยู่จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับจัดที่สเปซใหม่ของ The Decorum ที่อารีนะฮะตรงร้านกาแฟสติเก่าในป๊อปอัพเนี่ยก็จะมีของมากมายแทบทุกรุ่นให้ได้สั่งแล้วก็ลองกันห้ามพลาดเลยนะครับข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยผมค้นคว้ามาจากหลายแหล่งข้อมูลนะฮะทั้งหนังสือเว็บไซต์นิตยสารเก่าอย่าง Men's Club ไปจนถึงประสบการณ์ตรงเนาะแต่ที่ต้องให้เครดิตเลยเนี่ยคือบทความจากหนังสือ Ametora เล่มนี้นะครับ Ametora How Japan Saved American Style นะฮะเขียนโดย W. David Marks นะครับซึ่งเขาทำวิจัยเอาไว้ละเอียดมากและเอาจริงๆเลยนะคือหลายเว็บเนี่ยก็อ้างอิงข้อมูลจากงานวิจัยของเขานี่แหละครับผมแนะนำให้ไปอ่านกันเลยนะครับยังมีอีกหลายเกร็ดข้อมูลเลยที่เล่าไม่หมดและสนุกมากสำหรับวันนี้ก่อนจะลากันไปผมขอจบคลิปนี้ด้วยบทสัมภาษณ์สั้นๆกับซูจิตะซังและทีมงานฟูเขานะครับนี่คือชายที่คร่ำวอดในวงการยีนญี่ปุ่นมาหลายทศวรรษและความรักความหลงใหลในเดนิมของเขาไม่เคยลดลงเลยจะมีอะไรปิดคลิปได้สมบูรณ์ไปกว่านี้อีกถ้าพร้อมแล้วกดเปิดซับไตเติลแล้วไปฟังกันเลยครับ In Japan, it's two big cities, Tokyo and Osaka. Tokyo is the number one city. Many people are competing on many things. So Osaka is like Osaka people has more passion
but no. I feel no competition the others. Just deep inside. Oh yeah, like the competition with themselves. Yes. Yeah. Yes. Wow. You told me that Osaka 5 people, each brand, their thought into it. Like they Concentrate. very concentrate in what they do. Yeah, yeah. The Osaka 5 group. Yeah, This group. yeah. It's like Osaka is more relaxed compared to Tokyo. Like so many competition in Japan fashion Yeah. industry, so they not really concentrate to the other land. Yeah. But in Osaka, it's relaxed. So he can concentrate to his brand Wow. very much. Yeah, fashion has changed every year, every Yes. season. But my jeans, I don't feel fashion, just a tool. If I live in Tokyo, fashion people suggest many things. Or do you want to collaborate with something, or do you want to do the more style? But even in Osaka, Too many information, I right? can't imagine yeah. Every year I have an exhibition in Tokyo. There are people coming. Oh, what a nice jeans. Okay, do you want do this that kind of bags or wallet, and hat, glasses? Not too many. I'm jeans maker. And that's why at Osaka's the brand is more deep inside its core, and people crazy about it. Yes. For me, like I'm born in Tokyo, Oh yeah. and from us to the Osaka, it's so many vintage stuff from the when I was young. But the vintage culture is really close to the Osaka. Also, the industry in making denim is close to the Osaka. So Tokyo people is too far. Maybe Tokyo people making things like around Tokyo, but Osaka is really close to the industry. That's like main point Oh yeah. as well. Yeah, So yeah. many cultures inside coming to the Osaka. Yeah. Yeah, Like a exactly. boiling pot. In younger days, we're not going to the Kyoto, see the like temple, right? Yeah. But many people coming to the Osaka, around the Kansai area, maybe. Yeah. Wow. That's Oh, why. some vintage store 1980s is still there, but in Tokyo, I think just a few. Especially like Osaka has a place called Amerikamura. It's like American American village. Village. With so many American culture, like rockabilly, rock and roll, like hip hop and everything. It's a mix together. Yeah, when I was 13 years old, Yes. and after school, I ride bicycle and 20, 30 minutes. And after school, and I go to American Village, and the 501, oh, what a 501. Like you can get the real things. Yeah, Very yeah. naturally, you can touch with the culture, Yeah. I think. I think it's a lot. That's a of big influence. influence, yes. Yes. Because you do this for a long time. So I just want to know that what is the life lesson that jeans teach you? Yeah, okay. Yeah. Okay. Once start to wear jeans, maybe one pair can wear 10 or 15 years, almost 20 years. During the 20 years, the life 刻むっていうの It's like in 20 years, coming with a denim as a part of body. So the denim has like a kind of momentum in like a period of the lifetime. Yeah. Maybe like a Yeah, scratch. This is yeah. I think he wear over 20 years from the row. Yeah. From the row. One. It's like over, this one. over 10 years. This something like is his life. Yeah. Like Many- his story Yeah, in yeah. there. that. Yeah, that's it. Yeah. Then from this to this 20 years, inside has grown up. Oh yeah. Then Maybe, I hope. Definitely. so jeans is everything that looks same, but inside. Yeah, like mind. the wearer. Yeah, the wearer inside the wearer is growing up. Yeah, growing up. Then after that 20 years,
they looks really natural and very good jeans. People asking, wow, how this is what vintage? Yeah. No, his life. Yeah. This is his life. That's I want to say the customers. So It's like a recorded of his recorded. life. So My life. now many people want the vintage one, Yes. the very expensive one. yeah. But that one is another person's life. Yeah, I think this is a good The, point. the Yeah. other persons. This is very valuable. Yes. Make this color or some everything Yeah. his life. Yeah. Like instead of buying vintage, with someone's story, so make your own story. Yes. Yeah. Make it vintage by Yeah, yeah. yourself. Yeah, the small things. This is last week, but so many. Lip this. I remember. At that time, Yeah. too much drunk and Yeah. so that's his life. Yeah. Oh, I think this is a very good Yeah. answer. Yeah. So, finish. That's it? Okay. All right. Thank Thank you you. very much for today. Thank you very much. Thank you very much. Arigatou Thank you. gozaimasu. Thank you. ありがとうございました。That's it. Yeah. Cool. Thank you very much. Good. Okay. Okay. Yeah. Thank you. Thank you very much. It is